สวัสดีครับกลับมาพบกับอังเคิลแก๊กลุงกากล่าแย้รอบนี้ต้องเป็นลุงกากล่าแย้แหละเพราะที่เรากำลังจะไปดูกันมันก็คือ Monster Hunter Y Weapon Guide ลุงจะพาไปแนะนำอาวุธในเกม Monster Hunter Y นะครับที่ทุกคนกำลังเฝ้ารอคอยให้ถึงปีหน้าเร็วๆบางคนได้เล่นเดโมไปก่อนบางคนอาจจะไม่ได้เล่นนะครับอาจจะก็ได้แค่ดูแต่ไม่เป็นไรเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับก่อนไปติดตามรับชมก็ฝากกด Subscribe ให้ช่องลุงนะครับกดติดตามช่องลุงสักนิดหนึ่งอ่ะว่าแล้วเมื่อพร้อมกันแล้วก็เราไปดูกันเลยครับวันนี้เป็นคิวแรกก็เป็นคิวของดาบคาตานะหรือดาบยาวนั่นเองต้องบอกว่าดาบยาวเป็นอาวุธที่มี mobility ดีประเภทหนึ่งครับพูดง่ายๆก็คือมันโจมตีได้รวดเร็วทำคอมโบต่อเนื่องได้ดีถือวิ่งก็ได้ไม่ต้องถึงกับเดินอืดอาดเหมือนกับอาวุธใหญ่ๆประเภทอื่นนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับอาวุธชิ้นนี้คือท่วงท่าการต่อคอมโบต่างๆแล้วก็ส่วนสำคัญที่สุดก็คือการเก็บเกรดนี่แหละเกรดมันจะแบ่งเป็น2ชั้นลุงเรียกให้เข้าใจง่ายๆคือมันจะมีไส้ในของดาบนะแล้วก็เกรดสีของดาบไส้ในของดาบเนี่ยมีไว้เพื่อใช้ท่า Spirit Slash หรือท่าพิเศษต่างๆของดาบคาตานะหรือดาบซามูไรหากไม่มีเกรดไส้ในเนี่ยเราจะไม่สามารถกดท่าพิเศษอื่นๆเพื่อเพิ่มเกรดสีดาบได้เลยก็คือมันจะมีเกรดในกับเกรดนอกถ้าไม่มีไส้ในมันก็กดท่าพิเศษเพิ่มไส้นอกไม่ได้กรอบนอกไม่ใช่ไส้นอกนะส่วนเกรดสีดาบเนี่ยให้สังเกตที่รอบนอกของไส้มันจะมีอยู่ด้วยกัน4สีคือไม่มีสีขาวสีเหลืองแล้วก็สีแดงตามลำดับไล่เป็นเลเวลแบบนี้ไอการที่เลเวลสีต่างๆเนี่ยจะขึ้นได้นั้นเราต้องจบคอมโบด้วยท่า Spirit Loud Slash ซึ่งเมื่อเก็บเกรดถึงสีแดงนั่นคือขั้นสุดที่มันจะทำให้เกิดท่าเบียวเท่ๆทั้งหลายและท่าไม้ตายพิเศษต่างๆด้วยรวมไปถึงเพิ่มดาเมจของดาบยาวให้ถึงขีดสุดทีนี้เรามาดูการโจมตีเป็นท่าพื้นฐานปกติต่างๆของดาบยาวกันครับท่าปกติของดาบยาวนั้นจะเป็นการฟาดดาบลงไปตรงๆตามคอมโบที่เห็นนี้อันนี้ถือว่าเบสิกสุดๆแล้วทุกการตีก็จะเป็นการเก็บไส้ในที่มุมซ้ายบนของจอที่เราเห็นนะความพิเศษที่เจอในภาค Y เนี่ยก็คือถ้าเกรดเราไม่ถึงสีแดงคอมโบของมันก็จะฟันได้แค่3ครั้งตามปกติแต่ถ้าเกรดเราเก็บจนเป็นสีแดงได้เมื่อไหร่ความบันไลต่อมอนก็จะบังเกิดเพราะคอมโบมันจะเพิ่มขึ้นเป็น6ท่าเลยทีเดียวเป็นการตี6ทีติดต่อกันเลยนะครับท่าเบสิกท่าต่อไปจะเป็นการแทงและฟันเสยซึ่งหลักๆท่านี้จะเป็นท่าที่ใช้ทิ่มดาบเพื่อตอดเกรดจากมอนเพราะมันมีระยะที่ไกลสามารถต่อคอมโบอื่นๆตามหลังท่านี้ได้เลยเมื่อเทียบการเริ่มทำคอมโบระหว่างไอ้ท่าฟันท่าแรกนะแล้วก็ท่าแทงเนี่ยสามารถเริ่มทำคอมโบได้ไวกว่าเพราะว่าการแทงมันไวกว่าในการเอาดาบออกมาฟาดกระบาลนะครับท่านี้เป็นท่าการเก็บเกรดไส้ในอีกเช่นกันท่าต่อไปจะเป็นท่าเฟสสแลชท่าเฟสสแลชเนี่ยเป็นการตวัดดาบเป็นแนวนอนเนาะพร้อมกับการเบี่ยงตัวออกจากจุดเดิมทันทีหรือเรียกว่าการเปลี่ยนโพซิชันเราใช้ท่านี้สำหรับการเปลี่ยนโพซิชันหรือตำแหน่งยืนเพื่อต่อคอมโบอื่นๆหรือออกจากตำแหน่งที่จะถูกมอนโจมตีได้ด้วยนะสามารถใช้ต่อคอมโบหลังจากคอมโบต่างๆที่แนะนำไปตอนต้นเมื่อกี้ก็คือฟันท่าพวกนั้นไปก่อนแล้วสามารถที่จะเปลี่ยนตำแหน่งโดยการกดท่านี้ได้เลยปุ๊บเราก็เปลี่ยนตำแหน่งซ้ายขวาตามที่เราต้องการได้เลยครับมาถึงท่าสามัญประจำตัวที่ขาดไม่ได้เลยของดาบยาวนั่นก็คือ Spirit Slash เป็นท่าฟาดฟันดาบต่อเนื่องเป็นวงกว้าง4ครั้งโดยจะจบด้วยท่าฟันกวาด Spirit Loud Slash เป็นท่าที่เอาไว้สำหรับเพิ่มเลเวลสีเกรดของดาบยาวเลยนะทุกการฟันเนี่ยจะทำให้เกรดไส้ในของหลอดลดลงแต่เมื่อสามารถปิดด้วยท่าฟันกวาดหรือ Spirit Loud Slash ได้ก็จะทำให้สีของเกรดดาบเปลี่ยนเป็นสีถัดไปในทันทีแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือถ้าไส้ในหลอดเหลือต่ำมากๆเราจะฟันท่า Spirit Slash ไม่ออกเพราะจำนวนเกรดไส้ในมันไม่เพียงพอต่อการออกท่าหมายความว่าเวลาจะใช้ Spirit Loud Slash พยายามให้เกรดไส้ในเต็มๆไว้ก่อนมันจะได้ฟันได้จบจนถึง Spirit Loud Slash เพื่อที่เราจะอัพเลเวลสีของเกรดดาบขึ้นไปให้ได้อีกระดับหนึ่งนั่นเองเอาล่ะทีนี้ก็มาถึงท่าทีเด็ดของภาคนี้แล้วนะครับไม่เคยปรากฏในสารระบบของ Monster Hunter ภาคใดๆมาก่อนมันเป็นท่าใหม่เลยครับ
ท่าใหม่ของดาบยาวนี้มีชื่อว่า Spirit Charge มันจะเป็นการกดท่าเหมือนฟัน Spirit Slash นี่แหละแต่เราไม่กดรัวเปลี่ยนเป็นกดค้างเอาไว้เมื่อเรากดค้างเอาไว้มันจะทำการฟาดดาบไป1ทีแล้วก็ชูดาบขึ้นมาครับแล้วก็ง้างดาบค้างเอาไว้เพื่อชาร์จเกตมันจะเป็นการชาร์จเกตไส้ในแต่มันจะชาร์จช้ามากลุงไม่แนะนำครับถ้าจะเอาไปชาร์จเพื่อให้มันเต็มหลอดฟันด้วยท่าอื่นมันจะเต็มหลอดได้เร็วกว่าแต่ว่ามันสามารถใช้ในการเติมเกตให้ถึงจุดที่เราพอจะใช้ Spirit Slash หรือให้ครบจบด้วยท่า Spirit Round Slash ก็ได้แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเรากดค้างเอาไว้แล้วเราเห็นออร่าขึ้นที่ตัวเราแล้วเราปล่อยออกไปมันจะกลายเป็น Spirit Round Slash หรือฟันกวาดนะครับมันก็เพิ่มสีเกตให้เราได้เช่นกันมันกลายเป็นว่าท่านี้มันจะทำให้เกตสีของเราเนี่ยขึ้นไปเลเวลถัดไปได้ง่ายขึ้นเห็นไหมท่านี้มีประโยชน์มากนะครับถือว่าเป็นแมคานิกที่คิดว่ามีประโยชน์เพิ่มความหลากหลายให้กับการเล่นดาบยาวในภาคนี้ได้ในระดับหนึ่งทำให้มันไหลลื่นในการต่อคอมโบได้เลยทีเดียวนะครับท่าต่อไปเป็นท่าที่นักดาบซามูไรทุกคนจะต้องใช้และจำเป็นต้องเรียนรู้เลยนะมีความสำคัญมากๆมันคือ EI Slash EI Slash เนี่ยมีจุดประสงค์หลัก2อย่างที่1ใช้เพื่อเพิ่มไส้ในของดาบให้ขึ้นแบบอัตโนมัติในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่ากับว่าเราไม่ต้องไปไล่ฟันเพื่อเก็บเกรดไส้ในเลยถ้าเราใช้ EI Slash ฟันออกไปมันจะขึ้นเองทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องการใช้ไส้ในของดาบแบบไม่ต่อเนื่องนี่ข้อแรกนะทีนี้ข้อที่2เนี่ยใช้สำหรับเคาน์เตอร์มอนได้ด้วยซึ่งถ้าเราเคาน์เตอร์สำเร็จสีเกรดของดาบจะเปลี่ยนเป็นสีถัดไปในทันทีจำไว้ว่าถ้าคุณคิดจะเล่นดาบยาวหรือดาบซามูไรคุณต้องเป็นคนที่มีนิสัยเคาน์เตอร์หรือต้องฝึกเคาน์เตอร์ให้เก่งแล้วคุณจะเหมือนเทพมาจุติเลยเพราะมันจะมีเกรดให้เราได้ใช้ตลอดเวลาเลยครับสำหรับการทำ EI Slash ในภาค Y นั้นเนี่ยจะถูกออกแบบมาให้ทุกคนเล่นง่ายขึ้นกว่าภาค World เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราเคาน์เตอร์พลาดตัวเกรดจะลดหายไปนะครับสำหรับภาค World แต่สำหรับภาค Y เนี่ยต่อให้พลาดเกรดก็ยังคงอยู่สีเดิมไม่ต้องไปเริ่มเก็บเกรดใหม่เป็นไงชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยท่านี้เป็นท่าที่ลุงใช้ตลอดเลยตอนที่เล่น World นะครับเพราะมันทำให้ไม่ต้องเก็บเกรดไส้ในนั่นเองเมื่อกี้นี้ลุงพูดถึงความสำคัญของการเคาน์เตอร์สำหรับนักดาบยาวทุกคนจำเป็นจะต้องเรียนรู้และฝึกฝนเอาไว้ครับเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของนักดาบดังนั้นท่าเคาน์เตอร์ในเกมนี้นอกจาก EI Slash จะมีอีกท่าหนึ่งที่มีชื่อว่า Foresight Slash เป็นท่าสามัญประจำตัวเป็นอีกหนึ่งท่าเคาน์เตอร์ที่เอาไว้ฟัน Round Slash เพื่อเก็บเกรดแต่ว่ามันจะมีจุดแตกต่างกับ EI Slash นิดหนึ่งจุดที่เหมือนกันคือเราจะต้องโจมตีด้วยท่าอะไรก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยใช้ท่า Foresight Slash เหมือนกับ EI ครับ EI ก็ต้องโจมตีอะไรไปก่อนแล้วค่อยเก็บดาบเหมือนกันอันนี้เหมือนกันแต่ว่า Foresight Slash เนี่ยจะทำการถอยหลังฉากหลบออกมาก่อนและเคลื่อนตัวเข้าไปเพื่อฟันกลับแบบอัตโนมัติอย่างรวดเร็วจุดที่มันแตกต่างก็คือ EI Slash มันจะเป็นการเติมไส้หลอดแบบออโต้ใช่ไหมแต่ Foresight Slash กลับด้านกันมันจะใช้ไส้ในทั้งหมดถ้าเคาน์เตอร์สำเร็จไส้ในที่ใช้ออกไปนั้นน่ะเราจะได้คืนกลับมาเพื่อให้เราสามารถต่อด้วยท่า Round Slash ได้เพื่อเป็นการเก็บสีของเกรดแต่ถ้าเคาน์เตอร์พลาดเมื่อไหร่ก็ตัวใครตัวมันเพราะเกรดมันหายเกลี้ยงเลยนะความพิเศษที่เพิ่มมาในภาค Y ก็คือเมื่อเกรดดาบเราสูงสุดที่สีแดงแล้วอะพอใช้ Foresight Slash ถ้าถอยหลังฉากหลบออกมาเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นท่าเบียวๆเท่ๆมันจะกระโดดกลับหลังนะครับพร้อมกับจำนวนฮิตที่เพิ่มขึ้นมาจาก1ฮิตเป็น2ฮิตและตัวเราเนี่ยจะไม่พุ่งกลับเข้าไปฟันอัตโนมัติเราสามารถเลือกท่าทำคอมโบต่อจากนั้นได้ตามต้องการเลยครับและแล้วก็มาถึงท่าสุดท้ายที่สุดแสนจะเบียวและรุนแรงเป็นท่าไว้จบกับมอนทุกสถาบันมันคือเฮลมเบเกอร์ครับเฮลมเบเกอร์จะเป็นการจิ้มดากมอนแล้วทะยานขึ้นไปบนฟากฟ้าฟาดกระบาลลงมาพร้อมดาเมจตอดเป็นชุดตอนขึ้นเท่ตีตอนลงจะฟาดโดนไม่โดนเนี่ยแล้วแต่บุญแต่กรรมที่ทำกันมาถ้ามอนมันวิ่งหนีหรือเปลี่ยนที่ตอนเราฟาดก็ถือว่าชาติที่แล้วเราทำกรรมไว้เยอะเป็นท่าจบที่รุนแรงที่สุดของดาบยาวแล้วในภาคอื่นๆเนี่ยจะจบแค่ฟันลงมาและมีดาเมจตอดเป็นชุดแต่ในภาค Y นี้ปลุกความเป็นนักดาบในตัวคุณให้ทะลักถึงขีดสุดด้วยการกดคอมโบนะครับ
การกดโจมตีพิเศษซ้ำอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการฟันรอบตัวมอนเป็นพายุหมุนเพิ่มอีกระดับของความรุนแรงซึ่งต้องแลกมาด้วยเกรดถึง2เกรดหรือเกรดเนี่ยหายไป2สีเลยทีเดียวและจบด้วยท่าที่โคตรเท่โคตรเบียวโคตรอันตรายแบบที่ไม่เคยปรากฏในภาคไหนมาก่อนนะครับความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของภาค Y คือเราสามารถยกเลิกหรือแคนเซิลการฟันกระบาลกลางอากาศได้ถ้ามั่นใจว่าดอกเนี่ยวุดแน่ๆด้วยการกดเก็บดาบกลางอากาศหรือกดกิ้งหลบกลางอากาศที่สำคัญนะไม่เสียเกรดด้วยถือว่านักล่าแย้เนี่ยไม่หัวร้อนในการเก็บเกรดใหม่เลยนะครับภาคเนี้ยเขาทำมาให้เพื่อล่าได้อย่างต่อเนื่องไปลองใช้กันดูว่ากันด้วยเรื่องเมคานิกใหม่ที่หลายคนอาจจะรู้แล้วจากเทรลเลอร์นะครับนั่นก็คือโฟกัสสไตรค์หรือที่เรียกง่ายๆว่าการเปิดแผลนั่นเองสำหรับดาบยาวการเปิดแผลจะทำให้เราได้สีของเกรดดาบในทันที1เลเวลสีเลยนะ1เกรดเลยจะมีข้อสังเกตอยู่เล็กน้อยนั่นก็คือเมื่อเราเห็นศัตรูมีจุดแดงแมลงวันตอมขึ้นบนตัวนั่นก็คือจุดที่จะต้องเปิดแผลใช่ไหมพอเรากดปุ่มเพื่อทำการเปิดแผลโดยไม่กดทิศทางซ้ายขวาเนี่ยมันจะเป็นการฟันเป็นรูปตัว V ครับแต่จริงๆเราสามารถที่จะกดปุ่มเปลี่ยนทิศทางซ้ายขวาได้แล้วท่าเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นการฟันกวาดเหมือน Spirit Round Slash ซึ่งถ้าแผลของมอนมันมีหลายจุดบนตัวนะและอยู่จุดใกล้ๆกันและเราเนี่ยไปวาดดาบฟันกวาดไปโดนหลายๆแผลพร้อมๆกันจำนวนสีของเกรดมันจะขึ้นตามจำนวนแผลที่โดนฟันเลยนะให้เข้าใจง่ายๆอย่างนี้ถ้าการกวาดของเราครั้งเดียวไปโดน3แผลพร้อมกันสีเกรดของดาบเราจะกระโดดจากไม่มีสีเนี่ยกลายเป็นสีแดงแม็กไปเลยในครั้งเดียวได้เลยนะเห็นไหมเพราะมันโดน3จุดไงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงแย่งกันเปิดแผลกันจ้างเพราะทุกอาวุธต้องพึ่งพาการเปิดแผลและใช้การเก็บเกรดนะครับหรือการใช้ท่าพิเศษต่างๆตามเงื่อนไขของแต่ละอาวุธนั่นแหละรู้แบบนี้แล้วก็แบ่งๆกันนะอย่าไปแย่งกันใครๆก็อยากได้เปิดแผลมาถึงเรื่องควรรู้เรื่องสุดท้ายของสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ในภาค Y นะครับนั่นก็คือการขี่ไก่แล้วก็การขย่มมอนการขย่มมันอาจจะไม่ใช่ของใหม่แหละแต่ขี่ไก่ใช่แน่ๆเราสามารถโจมตีในตอนขี่ไก่ได้นะโดยการโจมตีมันจะมี2รูปแบบก็คือการโจมตีปกติก็วิ่งวนๆฟันๆไปนั่นแหละกับอีกอย่างคือการกระโดดฟันอันนี้สำคัญมากสำหรับการขึ้นไปขย่มมอนในภาคนี้เพราะว่าภาคก่อนๆต้องวิ่งหาที่กระโดดใส่มอนภาคนี้ขึ้นไก่ไปขย่มง่ายกว่าเยอะแล้วไก่มันก็เรียกได้ตลอดเวลาเมื่อขึ้นไปบนหลังมอนแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะทำได้มี5อย่างก็คือ 1. แทงเบาด้วยมีดพกง่อยๆของเรา 2. ฟันหนักด้วยอาวุธของเราแต่จะฟันได้ช้ากว่าเอามีดพกมาจิ้ม 3. เกาะมอนไว้แล้วไปด้วยกันการสังเกตว่าเราควรเกาะมอนแน่นๆตอนที่มันสะบัดตอนไหนให้ดูจากแมปข้างซ้ายล่างนะครับถ้าวงแมปเป็นสีแดงมันคือการขัดขืนการจับกลุ่มเราต้องเกาะไว้ให้ดีๆหรือให้ขยับไปเกาะส่วนอื่นของมอนแทนนะสิ่งที่ต้องระวังคือถ้ามันดิ้นแล้วเราเกาะเนี่ยสตามิน่าหรือความเหนื่อยจะลดลงเร็วมากถ้าสตามิน่าหมดเราก็จะหัวปักพื้นหล่นจากหลังมอนเลยข้อที่4ก็คือไม่ขี่ละงอนกดลงจากหลังมอนได้เลยนะครับและสุดท้ายข้อที่5คือการทำท่าฟินิชเชอร์ซึ่งท่าฟินิชเชอร์เนี่ยจะสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อมันมีแผลเปิดบนหลังของมอนแล้วเท่านั้นต้องมีแผลแล้วนะมันถึงจะใช้ฟินิชเชอร์ได้ลุงเพิ่มเติมให้อีกนิดกับความพิเศษของดาบยาวในภาค Y ถ้าเรากระโจนจากไก่เพื่อขึ้นไปขี่หลังได้ตรงจังหวะที่มอนมันโจมตีมาพอดีเป๊ะจะถือเป็นการเคาน์เตอร์เห็นไหมดาบยาวนี่เคาน์เตอร์ทุกอย่างเลยครับพอเราเคาน์เตอร์เนี่ยสีของเกรดเราจะขึ้น1เลเวลทันทีและได้มีโอกาสขี่มอนอีกด้วยตามนี้เลยนะครับเพราะนั้นไปฝึกขี่ไก่กันซะให้เรียบร้อยและแล้วบทเรียนดาบยาวในคาบวิชานี้ก็จบลงตามนี้เลยครับหวังว่าจะเป็นไกด์ไลน์ที่มีประโยชน์สำหรับทุกคนที่รอเล่นภาคใหม่กันอย่างใจจดใจจ่อถ้าเห็นว่าคลิปลุงมีประโยชน์โปรดกด Subscribe อย่างไม่ลังเลใจเพื่อจะได้ไม่พลาดบทเรียนในคาบต่อๆไปที่อยากจะตามออกมาถ้าได้กำลังใจก็คือคนติดตามช่องลุงมากพอนะครับมีคนติดตามเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าคลิปลุงทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นนะครับ
ขอกำลังใจง่ายๆแค่กดซับลุงนี่แหละครับแค่นี้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ลุงกากล่าแย้ขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย